งมากๆนิ่งจริงๆสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีบิ๊กไบค์นะครับเดี๋ยววันนี้เอาเจ้านี่ไปลองวิ่งหน่อยแล้วกันตามคำขอนะครับขอเริ่มจากคอร์ดบีทก่อนแล้วกันหลายคนบอกอยากได้ยินเสียงคันนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันระบบโชว์เองนี่ต้องเป็นระบบล็อกให้สายนะครับได้มาแรกๆนี่งงมันใส่ยังไงสังเกตว่าผมจะใส่ถุงมือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าไอ้หมวกเนี่ยถ้าใส่ถุงมือผมจะร้อยไม่ได้นะครับมันต้องมือเปล่าๆในการร้อยแล้วก็ใส่ถุงมือตามไปสุดท้ายนะครับแต่เสื้อเราสามารถใส่ล้อได้นะตอนนี้ผมพยายามนะครับพยายามที่จะให้ความสำคัญกับการแต่งตัวสังเกตจะมาแต่งตัวให้ดูเกือบทุกคลิปนะครับมันอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญในจุดนี้นะครับสูงจังเลยรถไฟแรงจริงๆเสียงดังโอเค3 กล้องน่าจะได้ปะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับวันนี้หันหน้าผิดไปหน่อยนะครับต้องกลับรถเดี๋ยวตีวงกลับนิดนึงแม่นึกว่าจะกลับยากนะเบาดีจังโอเค let's go เสียงมันมีความหวานนะครับมีความนุ่มหูแต่ก็มีความเถื่อนดิบนะครับการวางองศาเข้าเหวี่ยงในองศานี้ดูปรับกระจกนะครับขออนุญาตนิดนึงโอเคตกใจเลยฟีโน่มาจากไหนโอ้เสียงมันหล่อจริงคันนี้รถสแตนดาร์ดนะครับเดิมทั้งคันมีกระเป๋ามาใบหนึ่งมีเนียมหลังนะครับโอ้แต่เสียงมีความหล่อนะครับแล้วก็สไตล์คันเร่งนี่มันใช่เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเกิดไว้ในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวเจ้าคันนี้เป็น2 สูบ Parallel Twin นะครับ1,000 cc ที่วางเข้าเหวี่ยงที่270 องศานะครับฟิลเครื่องยนต์จะคล้ายๆกับเอาว่าพูดบ่อยแล้วล่ะแต่พูดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันอย่างในตระกูล Triumph Bonneville ยุคที่มันเป็น Water Cool นะครับถ้าเป็น Yamaha ก็ตระกูล MP07 นะครับเครื่องยนต์ CP2 ที่เป็น2 สูบวางเข้าเหวี่ยง270เหมือนเจ้านี้เหมือนกันถ้าสังเกตฟังนะครับเสียงมีความคล้ายในค่ายแดงแต่โอเคถามว่าผมว่าความนุ่มนวล Honda รู้สึกว่าทำเสียงออกมาได้สุภาพกว่านะครับถ้าเป็นดูกติมันจะดูแหบๆเถื่อนๆกว่านี้หน่อยแต่เจ้าแอฟริกาทวินมีความนุ่มนวลนะครับแต่สิ่งที่ได้คือมันได้ performance ที่เหมือนในตัวสกูล L ทวินเลยซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างชอบในสไตล์นี้นะครับไม่ได้บอกว่ามันดียังไงหรือว่ามันอะไรยังไงนะครับคือหลายคนบอกโอ้แปลว่ามันดีเหรอคือจริงๆผมว่ามันอยู่ที่สไตล์คนชอบบางคนชอบ4 สูบนะครับแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างเป็นคนที่ชอบรถสูบน้อยหรือประมาณ2 สูบนะครับเสียงประมาณนี้นะมันจะได้ฟีลที่รู้สึกว่ามันกว่าอันนี้ความเป็นส่วนตัวนะครับเหลือเลยนะครับโอ้โหแรงคันเร่งผมว่ามันเปิดมันดีนะขนาดนี้แบบเอาว่ายังไม่ได้กระแทกอะไรมากนะหลายคนเห็นในเมืองนอกรวมถึงเอาว่าคนรีวิวหลายคนนะครับมักจะเอาเจ้าแอฟริกาทวินนี่ไปเข้าป่าเข้าเขามากกว่าเพราะว่าจริงๆมันจัดถือว่าเป็นประเภทของ Dual Purpose นะครับก็คือวิ่งได้ทั้งออนโรดกับออฟโรดนะครับทั้งทางฝุ่นทางดำไปได้หมดแต่ณตอนนี้ยางที่มันติดมาจากรถเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบยางกึ่งโมตาร์ดเลยนะครับโมตาร์ดนั่นแหละก็คือเน้นเป็นทางดำนะครับก็พอลงออฟโรดได้นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดจะแบบไปลุยออฟโรดจ๋าแบบเข้าป่าลงทรายลงดินลงเลนอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนยางเป็นสไตล์เป็นข้าวโพดหน่อยมันก็กลายเป็น
เอาว่าออฟโรดทันทีเลยแต่อย่าบอกว่าฟีลลิ่งมันนี่วิ่งออนโรดนี่ผมว่ามันทำได้ดีเลยนะครับทัศนวิสัยค่อนข้างดีเพราะว่ารถสไตล์รถมันค่อนข้างสูงนะครับฟีลลิ่งผมว่าความสูงเนี่ยเกือบจะใกล้เคียงกับในตัว BMW R1200 GSA ในยุค Air Cool นะครับในโฉมเก่าที่โคตรสูงอ่ะแต่โอเคตัวนี้อาจจะยังสูงไม่เท่านะไอ้นั่นสูงจริงๆแต่ถามว่าแอฟริกาทวินเตี้ยไหมก็อย่างที่บอกนะ168ขาบนข้างหนึ่งเอาลงสองข้างไม่ได้นะครับมันจะเป็นบัลเล่แต่ด้วยความสูงเนี่ยผมว่ากับชอบนะมันเป็นอารมณ์ที่แบบมองเห็นกว้างไกลดีนะครับแล้วก็ด้วยท่านั่งนี่มันท่านั่งที่แบบเป็นตั้งตรงหลังตรงขาตรงแขนกลางๆนะครับเป็นอารมณ์ท่านั่งที่เดินทางไกลๆจะบอกได้เลยว่าสบายมากๆขออนุญาตออกข้างนอกเป็นเคยนะครับขอลองหน่อยลองขอนิดนึงนะครับไลน์แมนออกมาวิ่งนอกเลยผมเคยได้ยินบอกคนบอกไม่แรงนะบอกอันนี้ยังขัดใจเลยบอกว่าคนที่บอกว่าไม่แรงมักจะวัดกับเจ้าคำว่าแรงม้าไม่ถึง100 ตัวมากกว่าแต่จริงถ้าเกิดเนี่ยผมไม่ดูตัวเลขเนี่ยผมว่าแรงชูดมันถือว่าอยู่ในช่วงที่ขับสนุกเลยนะอาจจะแบบไม่ได้แบบโหให้ลากอะไรขนาดนี้แต่รู้สึกได้เลยว่ากำลังแรงบิดมาในรอบต่ำนะครับแล้วมันชูดออกไปแบบสบายๆแล้วช่วงล่างนิ่งโคตรช่วงล่างนิ่งจริงๆแล้วก็เรื่องของลมปะทะนะครับเนี่ยวิ่งความเร็วประมาณ100 กว่านะครับ130 กว่า120 130นะครับอย่างที่ผมเคยบอกแล้วคันนี้มันเป็น half fairing นะครับแล้วก็มีชิวเล็กๆอยู่ข้างหน้านะครับนิดนึงแต่อย่าบอกว่าไม่รู้สึกลมปะทะเข้าที่หน้าอกเลยนะครับไม่ล้าเลยแล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองขับเร็วเลยความเร็ว120รู้สึกว่ามันนิ่งนะนิ่งแบบไม่ดูไมล์นี่ยังคิดว่าประมาณ78-90อยู่เลยแต่ดูไมล์โอ้โห130แล้วตกใจเลยนะครับแต่ลมเนี่ยโอเคมันอาจจะกระแทกเข้าที่หมวกกันน็อกนะครับแต่ถามว่าระดับสายตาเนี่ยในส่วนสูงที่เท่าผมเนี่ยในบางรุ่นมันจะเป็นอารมณ์แบบรู้สึกว่าขอบชิลมันจะแบบอยู่ระดับขอบตาพอดีแต่ตัวนี้ผมเลยขึ้นมานะครับเลยบอกก็คือไม่รู้สึกว่ามันเกะกะหรืออัดนะครับนะชิลที่เป็นชิลเดิมแต่ที่แน่ๆคือมันกันลมเรื่องตัวลมปะทะเข้าหน้าอกได้ดีมากๆแต่ซัดเข้าหมวกกันน็อกเต็มๆเลยเดี๋ยววิ่งอยู่รู้สึกลมที่มันแทรกเข้าหมวกกันน็อกนะครับอันนี้รู้สึกได้แบบอย่างชัดเจนเลยแต่ก็ไม่รู้สึกว่าโอ๊ยมันลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับคือจริงถ้าเทียบกับพวกตระกูลเนกเก็ตจ๋าเราจะอารมณ์ได้รับลมปะทะได้แบบมันจริงจังกว่านี้แต่เจนี่มันอารมณ์แบบแค่นิดนึงถ้าเกิดใส่พวกเอาว่าถ้าเกิดใส่ครึ่งใบมีชิลเปิดชิลหมวกกันน็อกนะครับไม่ใช่ชิลรถเพราะลมรู้สึกมันซัดก็ยังแรงเลยมันอารมณ์ข้างหน้ามันแบบมันกันหมดแล้วมันโกยมาสั่นอัดเข้าหน้าเราพอดีอันนี้เรื่องลมปะทะนะครับแล้วพูดถึงความสูงและขนาดเนี่ยโอเคเดี๋ยววิ่งทราฟฟิกประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ลองวิ่งโล่งๆแล้วก็ถือว่าไม่มีปัญหาหรอกวิ่งทางไกลนะครับอารมณ์แบบวิ่งในเมืองหรือเนี่ยทราฟฟิกประมาณนี้แล้วกันรถไม่ติดมากหรือรถติดผมว่าก็รู้สึกว่ายังส่วนตัวยังไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดขนาดนั้นนะครับโอเคมันคันใหญ่แหละความอึดอัดมันต้องมีในระดับหนึ่งแต่ก็ตอนแรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้ถ้าเกิดใครเคยขับตระกูลแบบคันใหญ่ๆแบบสูงๆนะด้วยสไตล์เนี่ยอย่างในยุคเก่าอย่างตัว R1200 GSA Air Cool นะครับที่ทำออกมาให้แบบ180ขี่ขาไม่ถึงเนี่ยผมเคยเอาเจ้านั่นมาขี่วิ่งเข้ารถติดๆนะครับแทบจะร้องไห้ต้องสไลด์ก้นกันแหลกลานเลยแต่ความสูงของเจ้าตัวแอฟริกาทวินคันนี้นะครับก็รู้สึกว่าความสูงใกล้เคียงกับในตระกูล R1200 GS ยุคปัจจุบันแหละที่ส่วนตัวผม168ก็รู้สึกว่ายังขี่ได้นะครับไม่รู้สึกว่าต้องร้องไห้เวลาเข้ารถติดๆหรือว่าสไลด์ก้นไม่ทันนะครับมันยังอยู่ในความสูงที่พอประมาณซึ่งผมว่าสูงอีกนิดนึงก็ยังไปได้อยู่นะรถยิ่งสูงมันยิ่งดีนะอย่างในตัวแอฟริกาทวินกันเนี่ยนะวิ่งสังเกตว่ารถเก่งที่เห็นหลังคาแบบชัดเจนเลยนะครับแต่โอเคถ้าเทียบกับในตัวยุค Air Cool ที่ผมบอกR12 GSA Air Cool นะครับไอ้เจ้านั่นจะขับคู่กับ Fortuner นี่เหมือนจะเห็นหลังคาเขาเลยปิกอัพเกิดจะเห็นนะครับแต่ก็โดยประมาณนะครับพอในยุคใหม่ผมว่ามันก็ปรับรถให้
เหมาะกับคนเอเชียมากขึ้นนะครับทั้งเจ้านี่ถามว่าจริงๆผมว่าแรกๆเขาอาจจะคิดว่าจะทำสูงกว่านี้ก็ได้ตอนนี้ทำกลางๆนะครับซึ่งสไตล์คล้ายๆในตัว BM แหละที่ในตัวใหม่ก็ทำเตี้ยลงมาให้คนเอเชียเราขี่ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอออกข้างนอกอีกหน่อยแล้วกันนะครับบางคนฟังแล้วงงสรุปไอ้ข้างในกับข้างนอกอันไหนก็เรียกข้างนอกอันไหนเรียกข้างในนะครับเอาว่าข้างนอกแล้วกันทางพิเศษนะครับออกมาลองวิ่งเลยพูดถึงกำลังเครื่องยนต์เนี่ยโอเคอาจจะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลองระบบอะไรมากมายนะครับว่าสไตล์เครื่องยนต์กับช่วงล่างกันที่ผมจะพยายามบรรยายให้ฟังนะครับอย่าบอกว่าเร่งเครื่องกำลังนี่มันเหลือเลยนะสบายๆเราสายเดินทางนะครับเนี่ยบิดเป็นมามันอารมณ์แบบเปิดมานะครับมาเรื่อยๆบิดได้เรื่อยๆนะครับแต่ที่ชอบเลยคือช่วงล่างมันนิ่งแล้วมันนุ่มจริงๆนิ่งมากๆนิ่งจริงๆผมว่าความเร็วมันทำได้แบบกำลังทำได้จังหวะเร่งขึ้นไปก็เหลือๆนะครับแล้วยิ่งพอวิ่งเร็วยังนิ่งนะเมื่อกี้วิ่งไม้แต่ประมาณ150ผมขออนุญาตถอนก่อนนะเดี๋ยวมันจะเร็วไปเดี๋ยวจะเกิดดราม่านะครับแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ช่วงความเร็ว150นี่ช่วงล่างนิ่งโคตรแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันไหวเลยนะครับในสไตล์ของรถสูงผมว่ามันจะเกิดฟีลลิ่งที่แบบเราวงเวงๆนะครับแต่เจ้านี่ช่วงล่างแบบนิ่งจริงๆวิ่งบนถนนนะครับแล้วก็พับไปพับมาเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาสามารถทำได้ดีนะครับไม่รู้สึกว่ามันดึงหรือว่าเอ้ยมันแบบสูงโยงนะขับสบายสายเดินทางครับเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาทำได้ง่ายนะครับแต่ช่วงล่างมันนิ่งจริงๆนะชอบเลยมันนุ่มแล้วมันนิ่งจริงๆและกำลังเครื่องยนต์นะครับใครบอกไม่แรงผมเถียงขาดใจเลยแน่จริงอย่าวัดจากคำว่าไม่แรงเพราะว่าแรงม้ามันไม่ถึง100 ตัวนะครับผมว่าใช้งานจริงอ่ะยิ่งสายเดินทางอ่ะแรงท้องอ่ะสำคัญกว่าแรงม้านะครับเราไม่ได้ว่าจะไปเอาท็อปสปีดเอาโลนะครับแต่ใช้งานจริงเนี่ยบิดลงมาเนี่ยแรงบิดมาในรอบต่ำนะครับเปิดมาก็มาเรื่อยๆขนาดเมื่อกี้ผมขับอยู่เกียร์ 5นะแล้วจังหวะแซงขึ้นมาแม่นิสัยไม่ดีแซงซ้ายด้วยนะจังหวะแซงผมเปิดปื้อมันก็ขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนะไม่รู้สึกว่าเอ้ยอย่างในตระกูลรถ4 สูบนะที่แบบว่าแรงม้าแบบเกิน100 ตัวนะครับแต่แรงชูดแรงท้องไม่ได้เท่ากับเจ้าเนี้ยอารมณ์ฟีลลิ่งคล้ายๆกันนะครับไม่เกินสมมติขับอยู่มัน8-90อยู่เกียร์ 5นะครับจะเปิดคันเร่งต่อมันจะลงแบบวอดแบบไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับทำให้เรารู้สึกว่าจาก5เราต้องสับเป็น4เพื่อให้มันเกิดกำลังนะครับแล้วเราค่อยเปิดคันเร่งไปต่อแต่อย่างเมื่อกี้ผมอยู่เกียร์ 5ผมก็เปิดปื้อเปิดไปต่อได้เลยนะอันนี้ก็นี่แหละคือรถข้อดีนี่ก็คือข้อดีของสไตล์ของรถที่ว่าได้แรงท้องนะครับหรือเป็นรถสูบน้อยนะผมชอบสไตล์นี้มากกว่ามันก็ได้อย่างเสียอย่างครับอย่างที่ผมบอกมันก็ไม่ได้แบบว่าสูบเยอะไม่ดีนะครับสูบเยอะมันก็ได้หนึ่งแรงม้านะครับความนุ่มนวลความสมูทแต่สูบน้อยมันก็ได้หนึ่งแรงบิดที่อารมณ์แบบจังหวะเราจะเปิดคันเร่งเราไม่ต้องแบบไปสับอะไรช่วยมันมาเปิดไปเถอะมันก็มานะครับแม่รู้สึกเหมือนทำไมขับแป๊บเดียวถึงร้านแล้วยังไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยก็พาวิ่งแล้วกันถือว่าพามาวิ่งให้ฟังฟีลลิ่งของเสียงเวลามันอยู่บนท้องถนนนะครับรวมถึงช่วงล่างแล้วก็สายเครื่องยนต์นะโอเคออปชั่นอื่นๆอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้ลองอะไรมากมายนะครับแต่ถือว่าเจ้าตัวนี้ออปชั่นมันก็ครบแล้วนะแอคชั่นคอนโทรลเลยดีหมดนะครับสายเดินทางนี่เหลือเลยมันหล่อจริงๆถามว่าโจทย์การใช้งานนะครับมันคือ Dual Purpose นะครับก็คือวิ่งทางสุดทางดำออนโรดออฟโรดไปได้หมดอาจจะต้องเปลี่ยนยางช่วยนิดนึงแต่ถ้ายางสแตนดาร์ดมันก็พอวิ่งได้นะครับอารมณ์แบบลุยเลนลุยทรายได้นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดออฟโรดจ๋าเปลี่ยนยางช่วยได้นะครับด้วยสไตล์และออปชั่นรถที่มันดีมันไปได้หมดนะครับเราไม่คาดฝันว่าวิ่งบนถนนมันจะวิ่งได้ดีขนาดนี้นะอันนี้พูดแล้วเหมือนบวยนะครับแต่มันทำได้ดีจริงๆตอนแรกผมสไตล์ผมคิดว่ามันคงแบบอารมณ์สูงๆขับแล้วจะแบบเป็นฟิลลิ่งโยงๆแบบเปลี่ยนเลนคงดื้อๆหน่อยนะครับแต่อันนี้ผิดจากที่คาดไว้จริงแอฟริกาทวินนะครับระบบทำงานดังเลยมอน้ำคู่นะครับขอดับเครื่องเลยแล้วกันหล่อจริง
เหมือนเดิมนะครับท่านใดหารถบิ๊กไบค์มือ 2สามารถมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้นะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกบางแคกรุงเทพสามารถดูราคารายละเอียดรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับรถอาจจะดูคล่องๆไปหน่อยนะครับแต่ก็บีเข้ามาเรื่อยๆและอยากบอกว่าเดี๋ยวนี้เราเริ่มมือใหม่หัดทำนะครับดี Small Bike PCX เมื่อคืนมี M Slash เข้ามานะครับวันนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้วโอ้โหเริ่มติดใจนะครับ โอเคไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ